เทศบาลเราได้มีการมอบหมายให้กับเจ้าที่สวนนะคะได้เตรียมปลูกดอกดาวเรืองเพื่อที่จะประดับในงานราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะขณะนี้เราได้เตรียมการปลูกดาวเรืองเอาไว้3ช่วงนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะในช่วงงานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะเตรียมเอาไว้ 1,500 ต้นนะคะแล้วอีกช่วงหนึ่งคือช่วง12สิงหาคมนะคะแล้วก็เตรียมไว้ 1,500 ต้นส่วนในช่วงเดือนตุลาคมเราได้เตรียมพันธุ์ดาวเรืองเอาไว้ประมาณ 15,000 ต้นค่ะที่จะใช้ในการประดับในตัวเมืองเทศบาลเมืองสวรรคโลกค่ะ